124/85 ความดันปกติครับ ขอบคุณจ้า ฉัดกับผู้ใหญ่ยังไม่กลับมาจากงานบุญที่จังหวัดหรอครับ หมอจะได้รอตรวจวัดความดันแล้วฉีดวัคซีนให้ด้วยเลย คือสิไก่หอดแล้วล่ะค่ะคุณหมอ ครับ อีพ่อมาแล้ว เวียงไปจับตัวพ่อเพิ่นมาอย่าให้เพิ่นหนีเด้อ หมอเจดเอาช่วยแล้วเป็นเอาลูกหลาน จัดอ่ะ ช่วยแล้วโอ้ยเบาโอ้ยลูกหลานพ่ออยากฉีดยาลูกพ่อเอาเป็นสิมาฉีดยาพ่อได้ไหมพ่อไป ญาติอีหยัง ทุกคนจับตัวพ่อใหญ่มาหาหมอแล้ว ไว้เป็นสิมาฉีดยาพ่อได้ลูกหลานเป็นสิมาฉีดยาใส่พ่อเด้ เข็มกับเมียญาติอีหยัง เมียไก่ย่านเข็มไก่ย่านข่อยบ่เอาข่อยบ่อยากฉีดยาแม่ข่อยฉีดบ่ได้เด้ข่อยเจ็บ หมอมารักษาย่ามใดมีย่ามนั่นมาข้อยเอง ลูกหลานเอาสูบไปพอไงแล้วก็เอาแม่โอ้ยมันบ่มีแม่มันฉีดยามันเป็นเข็มเลยแม่โอ้ยอยากฉีดยาไปบ่อยากฉีดยา